สวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งการขโมยแมสครับกับ Honda Wave ครับ Wave 110i นะครับตัวนี้สีใหม่ลายใหม่ล่าสุดนะครับล้อแม็กด้วยนะครับครับเริ่มครับจากล็อกครับล็อกแบบมีเสียงนะครับอันนี้ล็อกแบบมีเสียงคือคนมาโดนขยับรถเล่นรถเรานะครับมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับเตือนก่อนก็คือร้องสั้นๆก่อนนะครับครั้งแรกเตือนก่อนนะครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกครับทีนี้ร้องยาวเลยนะครับทีนี้แต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถนะครับไม่เกิน30 วิครับเดี๋ยวเงียบเองนะครับครับกดล็อกครับอันนี้กดล็อกครับส่วนล็อกอีกแบบนะครับล็อกแบบปิดเสียงครับปิดเสียงก็คือกรณีแบบว่าไม่อยากให้มีการรบกวนครับคนมาขยับรถเล่นรถเราครับไม่มีเสียงร้องรบกวนนะครับมีแต่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบอย่างเดียวนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับหรือว่าไปจอดในสถานที่ราชการอะไรประมาณนี้ครับไม่อยากให้มีเสียงรบกวนครับครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทครับกุญแจไม่ต้องใช้นะครับก็สามารถสตาร์ทรีโมทได้เลยนะครับครับเครื่องติดครับสตาร์ทด้วยรีโมทครับเครื่องครับครับนี่ดูปุ่มสุดท้ายนะครับข้างล่างสุดครับเป็นปุ่มค้นหารถครับหรือว่าเช็คสถานะรถครับกดแล้วจะมีเสียงตอบรับจากตัวรถกลับมาครับเราก็จะรู้ตำแหน่งว่ารถอยู่ตรงไหนนะครับเรียบร้อยครับต่อไปครับเป็นการครับสาธิตการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยกุญแจนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทตามกดสตาร์ทด้วยกุญแจขอโทษทีครับขออภัยสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับดับเครื่องครับรถดับครับทีนี้อีกกรณีหนึ่งคือหัวใจสำคัญเลยนะครับการถูกโจรกรรมครับเมื่อเราล็อกไว้ครับไม่ว่าจะล็อกแบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ตามนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับเมื่อถูกกุญแจผีครับหรือเหล็กแหลมครับแทงทำลายเบ้าที่เขาทำกันนะครับแล้วเปิดออนเมื่อไหร่นะครับรถก็จะร้องทันทีนะครับและไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับระบบจะตัดไฟรถด้วยนะครับดูครับเปิดออนครับร้องเลยนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับปิดกุญแจออฟก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะปลดล็อกครับรถถึงเงียบครับอีกกรณีหนึ่งครับคือการถูกจี้ชิงรถนะครับถูกจี้ชิงรถครับเมื่อถูกขับขี่รถไปนะครับถูกจี้ชิงรถครับรีโมทต้องอยู่กับตัวเรานะครับในระยะทำการนะครับสามารถกดดับเครื่องล็อกรถได้เลยนะครับไม่ต้องกดดับด้านขวานะครับกดล็อกด้านซ้ายอย่างเดียวเลยครับกดล็อกรถครับรถก็จะร้องครับแล้วรถก็จะดับครับดูครับล็อกแล้วครับรถร้องครับรอรถดับครับรถดับแล้วครับดับแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้แล้วติดกุญแจออฟก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะปลดล็อกครับรถก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็เรียบร้อยครับการรีวิวครับทางขโมยครับแมสครับติดตั้งครับ Honda Wave 110i นะครับสนใจครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับตามรายละเอียดที่ลงไว้เลยนะครับรถรุ่นอื่นก็มีนะครับรถตลาดทั่วไปติดได้หมดครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ